ประตูผู้โดยสารขาเข้าที่สนามบินลอสแอนเจลิสเปิดออกคนไทยกลุ่มหนึ่งยืนถือธงชาติโบกกันสุดแขนแล้วเสียงตะโกนก็ดังลั่นโถงเลยฮะมาแล้วครับน้องมาแล้วครับตะโกนกันจนเสียงแตกมีดอกไม้ยื่นให้มีคนยกมือถือถ่ายกันเป็นแถวคุณผู้ชมครับนี่คือภาพและที่คนแชร์กันหนักกว่าคนถือธงชาติคือรถที่มารอรับอยู่หน้าอาคารเพราะทางรายการเขาไม่ได้ส่งรถตู้ธรรมดามาเขาส่งรถหรู Cadillac Escalade มาจอดรอถึงที่แล้วปรากฏว่าคนที่ได้ขึ้นรถคันนั้นไปด้วยกันมีแค่2คนเท่านั้นฮะที่เหลือต้องแยกไปพักอีกที่หนึ่งทำไมถึงต้องแยกเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเริ่มจากจังหวะแรกก่อนตัวคนที่ยืนรออยู่หัวแถวเนี่ยคือจ่าโอที่คนตามเรื่องนี้อยู่คุ้นชื่อกันดีเป็นคนไทยที่รับราชการอยู่ในกองทัพเรือสหรัฐระดับพันจ่าทำเพจชื่อจ่าโอในกองทัพเรือมะกันกับช่อง YouTube ของตัวเองแกยกกล้องถ่ายไลฟ์ตั้งแต่น้องยังไม่โผล่ออกมาพอเห็นเงาปุ๊บเสียงในคลิปแทบจะกระโดดออกจากลำโพงโอ้ยตื่นเต้นมากครับดูครับน้องมาแล้วครับคือแกตื่นเต้นกว่าน้องอีกนะฮะน้องเดินมายิ้มลากกระเป๋าธรรมดาส่วนคนไปรับนี่แทบจะร้องไห้เอาล่ะพอมอบดอกไม้ถ่ายรูปโบกธงกันเสร็จปุ๊บขบวนก็เคลื่อนออกไปหน้าอาคารแล้วกล้องก็ไปจับรถคันนั้นเข้า Cadillac Escalade สีทึบๆคันใหญ่เต็มเลนเสียงในคลิปพูดวนอยู่หลายรอบนี่ AGT ส่งมาเลยใช่ไหมฮะไม่ได้ส่งเชฟโรเลตนะเนี่ยถ้ารถธรรมดาก็เป็นซูบารุแต่นี่เขาส่ง Cadillac มางานใหญ่นะเนี่ยงานระดับชาติอเมริกาเดี๋ยวผมเทียบราคาให้ฟังคร่าวๆนะฮะรถรุ่นนี้ป้ายแดงเริ่มต้นที่ 90,000 เหรียญกว่าๆคิดเป็นเงินเราก็ราว3 ล้านบาทบอกเลยตัวแรงสุดพุ่งไปเกิน5 ล้านครึ่งสมกับที่คนถ่ายอุทานอยู่นั่นแหละทีนี้จุดที่คนดูสะดุดกันเยอะคือตอนขึ้นรถพ่อของน้องเนเน่ได้ขึ้นไปด้วยนั่งไปพร้อมกันเลยเพื่อเข้าไปเก็บตัวซ้อมเตรียมขึ้นเวทีสดส่วนคุณแม่กับผู้จัดการของน้องแยกไปพักอีกสถานที่หนึ่งคนดูหลายคนงงนะฮะอ้าวมากันทั้งบ้านทำไมต้องแยกแม่ทำอะไรผิดไม่ได้ผิดอะไรเลยครับมันเป็นวิธีทำงานของรายการใหญ่ๆฝั่งโน้นคือผู้เข้าแข่งขันที่อายุยังไม่ถึง18รายการเขาต้องมีผู้ปกครองติดตัว1คนตลอดเวลาคนคนนั้นจะถูกนับเป็นคนของงานเข้าออกหลังเวทีได้นั่งดูซ้อมได้ส่วนคนที่เหลือต่อให้เป็นแม่แท้ๆก็ถือเป็นครอบครัวที่มาเชียร์ไปพักอีกโรงแรมแล้วมาเจอกันตามคิวที่รายการจัดให้คุณผู้ชมนึกภาพง่ายๆเหมือนส่งลูกไปนอนหอวันเปิดเทอมนั่นแหละฮะพ่อคนเดียวขึ้นไปเก็บของบนห้องที่เหลือรอที่ลานจอดรถไม่ใช่ว่าใครสำคัญกว่าใครแต่ระเบียบมันเขียนไว้แบบนั้นและช่วงเก็บตัวนี่คือช่วงที่ตารางแน่นที่สุดต้องซ้อมกับวงของรายการต้องเดินบล็อกกิ้งบนเวทีต้องจูนเสียงมอนิเตอร์ต้องเก็บภาพสัมภาษณ์สำหรับตัดเป็นคลิปแนะนำตัวยิ่งคนแรดล้อมน้อยตารางยิ่งเดินง่ายผมมองว่าการที่พ่อได้ไปด้วยเนี่ยเป็นข่าวดีไกลๆด้วยซ้ำเพราะเด็ก16ที่บินข้ามโลกครั้งแรกแล้วต้องเป็นนอนคนเดียวในเมืองที่ไม่รู้จักใครมันไม่ใช่สภาพที่จะเล่นกีตาร์ได้เต็มมือหรอกฮะรวมความแล้วก็คือขบวนแตกเป็น2 สายซ้อมกับสายเชียร์แล้ว2 สายนี้จะกลับมาเจอกันอีกทีก็ตอนไฟบนเวทีติดส่วนตัวจ่าโอเองเนี่ยแกลงแรงมาตั้งแต่ยังไม่มีใครรู้ว่าน้องจะได้เข้ารอบไหมย้อนไปช่วงปลายเดือนกรกฎาคมแกเปิดหน้าเชิญชวนพี่น้องทหารอเมริกันเชื้อสายไทยทั้งที่ยังประจำการอยู่และที่ปลดแล้วให้ทักหลังไมค์เข้ามารวมกลุ่มกันเชียร์เสร็จแล้วก็ไปตั้งเพจกลางสำหรับติดตามน้องโดยเฉพาะประสานขอตั๋วเข้าชมการแข่งในสตูดิโอมีวันให้เลือกหลายรอบแล้วยังไปขอความร่วมมือร้านอาหารไทยทั่วอเมริกาให้ช่วยกระจายวิธีกดโหวตให้ลูกค้าที่ผมว่าคิดไกลสุดคือแกเตรียมทำคลิปภาษาเกาหลีร่วมกับอินฟลูเกาหลีอเมริกันเพื่อดึงคะแนนจากคนเอเชียกลุ่มอื่นที่อยู่ในอเมริกาด้วยคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะคนไทยในอเมริกาทั้งประเทศมีอยู่ราว 340,000 คนในเทศมณฑลลอสแอนเจลิสเองมีเกือบ 30,000 กระจัดกระจายกันอยู่ไม่ได้มีสมาคมกลางที่สั่งซ้ายหันขวาหันได้ของแบบนี้มันต้องมีคนสักคนที่กล้ายืนกลางวงแล้วบอกว่าเอาวะจัดเองคนแบบนั้นในเรื่องนี้ก็คือจ่าโอแกไม่ใช่ผู้จัดการน้องไม่ใช่ค่ายเพลงไม่มีใครจ้างแต่บังเอิญมี3อย่างที่คนอื่นไม่มีพร้อมกันคือรู้จักคนไทยในพื้นที่พูดอังกฤษได้คล่องแล้วก็มีเครือข่ายทหารที่กระจายอยู่หลายรัฐพูดง่ายๆก็คือธงชาติผืนนั้นที่โบกอยู่หน้าสนามบินมันไม่ได้เพิ่งซื้อแต่มันมีกันบ้านทำมาเป็นเดือนข้ามมาที่เรื่องรถกันบ้างเพราะมีคนตีความกันไปไกลพอสมควรว่ารายการส่งรถหรูมารับแปลว่าเขาปั้นน้องเนเน่เป็นตัวชูโรงของสัปดาห์นี้แล้วใช่ไหมผมขอเบรกนิดนึงนะฮะอย่าเพิ่งดีใจเกินรถ1 คันคือที่ LA เนี่ยรถ Escalade คันใหญ่ๆแบบนี้มันคือรถรับส่งมาตรฐานของงานบันเทิงอยู่แล้วจอดเรียงหน้าสนามบินเป็น10 คันค่าจ้างวิ่งรอบสนามบินเข้าเมืองสำหรับบริษัทที่ทำรายการระดับ NBC ถือว่าเป็นค่าน้ำมันเฉยๆไม่ใช่การลงทุนอะไรที่ต้องคิดหนักแล้วเหตุผลจริงๆที่เขาใช้รถแบบนี้ก็เพราะกระเป๋าเดินทางมันเยอะ
ผู้โดยสารมีผู้ปกครองพ่วงแล้วรถทึบมันคุมสายตาคนได้ดีกว่าแต่ถามว่าประโยคนั้นผิดไหมก็ไม่ผิดนะฮะเพราะสิ่งที่มันบอกได้จริงๆมีอยู่ไม่ใช่เรื่องราคารถแต่เป็นเรื่องที่ว่ารายการจัดคิวรับตั้งแต่ประตูสนามบินให้เลยมีรถของงานรออยู่มีการแบ่งว่าใครเข้าแคมป์ใครไปโรงแรมแปลว่าน้องถูกจัดอยู่ในสายการผลิตเรียบร้อยแล้วไม่ใช่ผู้แข่งที่ต้องเรียกแท็กซี่ไปเองส่วนคำว่าตัวท็อปหรือไม่ท็อปมันจะรู้กันจริงๆตอนคืนแข่งฮะดู2 อย่างพอ1คือคิวขึ้นเวทีถ้าถูกวางไว้ท้ายๆรายการนั่นแหละสัญญาณตัวจริงเพราะคนดูจำคนท้ายๆได้แม่นที่สุดตอนกดโหวต2คือความยาวคลิปแนะนำตัวก่อนโชว์ใครถูกตัดเรื่องราวมาให้ยาวหน่อยแปลว่าฝ่ายผลิตอยากให้คนผูกพันเท่าที่ดูทรงนะครับผมให้น้ำหนักว่าน้องเนเน่น่าจะได้คิวค่อนไปทางท้ายเพราะคลิปออดิชั่นของน้องเป็นตัวทำยอดสูงสุดของซีซั่นนี้รายการเขาไม่โยนของแบบนี้ทิ้งไว้ต้นรายการหรอกครับทีนี้มาถึงคำที่ทำเอาคนไทยขำกันทั้งคอมเมนต์ตอนส่งน้องขึ้นรถเสียงในคลิปพูดคำว่าสายมูซังอยู่หลายรอบฟังผ่านๆเหมือนพูดเล่นนะแต่จริงๆมันคือวิธีอวยพรแบบไทยแท้เลยฮะคนไทยเวลาจะส่งใครไปเจอเรื่องใหญ่ที่ควบคุมผลไม่ได้เรามักไม่พูดว่าขอให้ทำได้ดีนะเราจะพูดทำนองขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเพราะลึกๆเรารู้ว่าฝีมือมันเตรียมมาหมดแล้วที่เหลือคือดวงแล้วมันช่วยอะไรจริงไหมในแง่จิตใจผมว่าช่วยนะฮะเด็ก16ที่กำลังจะขึ้นเวทีสดหน้าคนดูหลายล้านสิ่งที่กัดกินที่สุดไม่ใช่โน้ตยากแต่คือความรู้สึกว่าแบกคนทั้งประเทศไว้บนบ่าคำอวยพรพวกนี้มันทำหน้าที่โยกภาระออกจากตัวเด็กไปฝากไว้กับอะไรที่ใหญ่กว่ามือมันจะได้ไม่เกร็งของแบบนี้ไม่ต้องพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ก็ได้ครับใครเคยส่งลูกเข้าห้องสอบก็เข้าใจส่วนที่หลายคนถามว่าน้องจะใส่ความเป็นไทยลงไปในโชว์เพลงร็อกไหมตรงนี้ตัวน้องเองบอกไว้ก่อนออกจากบ้านว่าเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้แฟนๆโดยเฉพาะคนไทยในอเมริกาแต่ไม่ยอมบอกว่าเพลงอะไรผมเดาแบบไม่ต้องคิดมากเลยนะของที่ใส่ได้ใน90 วินาทีโดยไม่กวนเพลงมีไม่กี่อย่างหรอกฮะชุดที่มีกลิ่นไทยลวดลายบนตัวกีตาร์ท่อนโซโล่สั้นๆที่เอื้อนแบบบ้านเราหรือคำไทยสักคำ2 คำตอนจบเพลงอย่างที่น้องเคยพูดขอบคุณเป็นภาษาไทยในคลิปเก่าๆมาแล้วมีอีกอย่างที่คนสังเกตกันเยอะคือล็อกเก็ตรูปหัวใจที่น้องใส่ตอนแข่งมีตัวอักษร S ลักอยู่ซึ่งหมายถึงชื่อคุณแม่นั่นไม่ใช่เครื่องรางอะไรหรอกครับมันคือของแทนใจล้วนๆแต่ในคืนที่แม่ไม่ได้อยู่หลังเวทีของชิ้นนี้แหละฮะที่จะทำงานหนักที่สุดเอาละครับเรื่องที่คนไทยต้องฟังให้ชัดที่สุดคือเรื่องคะแนนเพราะมีข้อมูล2 ชุดวิ่งกันอยู่ในโซเชียลตอนนี้โดยต้นเรื่องที่แชร์กันบอกว่าโหวตได้2 ทางคือเว็บกับแอปทางละ10 ครั้งรวม20 ครั้งอันนั้นคือชุดที่เพจคนไทยในอเมริกาสรุปไว้ตั้งแต่ต้นซีซั่นแต่ของทาง NBC รอบแสดงสดปีนี้เขาเปิดเพิ่มมาอีกช่องทางหนึ่งคือคอมเมนต์ใต้โพสต์โหวตใน TikTok ของรายการซึ่งเป็นครั้งแรกของซีซั่นนี้นับรวมแล้วก็คือ1 คนกดได้30 ครั้งต่อสัปดาห์ใครจะช่วยโหวตอย่ากดแค่20แล้วคิดว่าครบแล้วนะฮะแล้วกำแพงใหญ่ยังอยู่ที่เดิมนะฮะระบบเปิดให้เฉพาะคนที่อยู่ในสหรัฐกับโปรโตริโกและหมู่เกาะเวอร์จินของสหรัฐเท่านั้นคนที่นั่งอยู่ไทยต่อให้รักน้องแค่ไหนกดยังไงก็ไม่เข้าระบบอันนี้ต้องย้ำเพราะยังมีคนหลงกดแล้วนึกว่าตัวเองช่วยแล้วทางที่ช่วยได้มีอยู่ทางเดียวคือไปหาคนรู้จักที่อยู่ฝั่งโน้นลูกหลานที่ไปเรียนญาติที่ไปทำงานร้านอาหารแล้วสอนให้เขากดให้ครบทุกช่องทางที่สำคัญคือห้ามไปทำอะไรพิสดารนะครับพวกโปรแกรมกดอัตโนมัติบัญชีปลอมๆระบบเขาตรวจจับได้แล้วผลเสียมันจะตกที่น้องไม่ได้ตกที่คนกดคุณผู้ชมลองคิดตามนะฮะยอดวิวคลิปของน้องพุ่งไป200 กว่าล้านทั่วโลกแต่คะแนนที่นับได้จริงมาจากคนกลุ่มเดียวคือคนที่ยืนอยู่บนแผ่นดินอเมริกา 300,000 กว่าคนที่เป็นคนไทยบวกกับคนอเมริกันที่บังเอิญชอบเสียงกีตาร์ของเด็กคนนี้นั่นแหละคือสนามจริงป้ายตามร้านอาหารคู่มือแปลไทยที่ลูกหลานพิมพ์ให้ผู้ใหญ่ที่กดมือถือไม่คล่องตั๋วเข้าสตูดิโอที่จาออไล่ประสานมันคืองานเดียวกันหมดคือลากคน 300,000 กว่าคนนั้นให้มายืนที่ปุ่มเดียวกันในวันเดียวกันสรุปไม่ง่ายคุณพ่อขึ้นรถไปกับน้องแล้วคุณแม่ไปรออีกที่ส่วนธงชาติผืนนั้นถูกเก็บพับกลับบ้านไปแล้วที่เหลือจากนี้ไม่มีใครช่วยได้อีกมีแต่เด็กคนหนึ่งกับกีตาร์1 ตัวในห้องซ้อมของรายการคืนวันที่25 สิงหาคมตามเวลาฝั่งโน้นตรงกับเช้าวันที่26บ้านเราน้องจะขึ้นเวที90 วินาทีแล้วเช้าวันที่27ตามเวลาไทยเราจะรู้กันว่าคะแนนที่คนไทยทั้ง2ฝั่งช่วยกันเข็นมามันพอส่งเด็กเปิดหมวกจากตลาดนัดภูเก็ตให้ไปต่อได้หรือเปล่า